ฟ้าจะสดใสก่อนความอบอุ่นของไอแดดสวัสดีครับพีทเวชวิสิทธิ์ฮิรัญวงศ์กุลนะครับผมมาร่วมโปรเจกต์ดิวไปด้วยกันนะในพาร์ทของการทำเพลงประกอบภาพยนตร์ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้เพราะว่าจริงๆเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องได้กันอยู่แล้วแล้วก็คุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าก่อนครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่กำกับโดยพี่มะเดี่ยวนะครับชูเกียรติศักดิ์วีรกุลแล้วก็เราก็เคยผ่านงานด้วยกันมาแล้วจากรักแห่งสยามแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆมันเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่น่าจะทำให้ทุกคนหายคิดถึงครับผมคือตอนแรกอ่ะเราพยายามฟังหลายๆต้นฉบับแต่พยายามฟังแค่รอบเดียวไม่อยากจะไปจำอะไรมาแล้วก็เอาเนื้อมาตีความเองเราก็เติบโตมากับเพลงก่อนเนาะในแต่ละครั้งที่เราได้ฟังมันในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยพอเราเติบโตขึ้นไอ้ข้อความที่มันดูเรียบง่ายแล้วก็ซิมเพิลมากๆเนี่ยแต่จริงๆมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากๆในเวอร์ชั่นของหนังเนี่ยเมื่อได้ฟังแล้วมันทำให้เรากลับไปนึกถึงความรักครั้งก่อนนึกถึงคนที่เคยอยู่ในอดีตคนที่เคยอยู่ในความทรงจำของเราก็ arrange ออกมาประมาณนี้คือถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เคยเนี่ยคำว่าเคยมันจะลงมาใช่ไหมแล้วอันเสียงประสานมันจะกลายเป็น E flat แต่ทำนองจะเป็นตัว D นะครับแต่ว่าในทางไอ้ฮาร์โมนีก็ได้ผมว่ามันก็คือจะเป็นคู่สองตืดตืดตืดแล้วเป็นคู่สามไปหมดเลยในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใสยังไงก็ฝากเข้าไปชมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับดิวไปด้วยกันนะจะเข้าฉายสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับ